จงอย่าพลาดสำหรับสินทรัพย์อย่าง Bitcoin หรือทองคำเพราะอะไรเดี๋ยวเราลองมาฟังคลิปนี้กันนะสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bond Happiness Investor แล้วก็สวัสดี FC ชาว Bond Happiness Investor ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอยากบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณไม่มีทองคำหรือคุณไม่มี Bitcoin อยู่ในพอร์ตการลงทุนของคุณอยู่เลยบางทีคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเสียดายก็เป็นไปได้แต่เมื่อไรก็ตามครับที่เกิดว่าข่าวมันเริ่มประโคมถึงกระแสของทองคำหรือ Bitcoin ช่วงเวลานั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียดายกับโอกาสที่มันวิ่งเข้ามาตรงนั้นก็เป็นไปได้และเชื่อไหมล่ะครับ2ทรัพย์สินที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือ Bitcoin เวลาที่มันมีกระแสที่คนพูดกันเยอะเนี่ยความน่าแปลกคือคนที่เขาพูดกันเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแต่คนที่ยังไม่มีล่ะครับบางทีคุณอาจจะรู้สึกกลัวอาจจะรู้สึกสงสัยอาจจะรู้สึกลังเลกับการที่จะถือครองมันแต่ความเป็นจริงแล้วผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับที่ตัวคุณจะถือทองคำหรือถือ Bitcoin ในชีวิตจริงของคุณนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังรายละเอียดคลิปนี้กันนะครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor ผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับใครก็ตามนะที่คุณคิดว่าคุณเป็นมือใหม่และสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในทองคำไม่ว่าคุณจะไม่เข้าใจมันไม่ว่าคุณจะไม่มีความรู้ใดๆเลยนะครับผมจะสอนคุณได้นะครับตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับจนกระทั่งคุณสามารถตัดสินใจถือครองทองคำเก็บสะสมหรือกระทั่งลงทุนด้วยตัวของคุณเองได้อย่างแน่นอนถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจอยากเรียนรู้สิ่งนี้สามารถทักเข้ามาที่ช่องทาง Line แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า GLD นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกที่จะเรียนคลาสออนไลน์ตรงนั้นคุณสามารถสั่งซื้ออีบุ๊กของคลาสนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ลองแจ้งแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมขอเริ่มต้นจากตัวสินทรัพย์อย่างทองคำกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะเด็ก Gen Z เป็นต้นไปอาจจะมีความรู้สึกนะครับว่าทองคำเนี่ยมันเป็นของโบราณมันเป็นของเก่าแก่มันอาจจะไม่เหมาะกับการถือเป็นสินทรัพย์ในยุคนี้แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าในโลกปัจจุบันที่เรามองเห็นอยู่คุณอาจจะได้เห็นว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันปั่นป่วนเหลือเกินนะฮะหรือบางครั้งพอเกิดสภาวะสงครามหรือมีข่าวอะไรใดๆที่แบบดูเหมือนจะมีผลกระทบกับโลกใบนี้ทองคำก็กลายเป็นสินทรัพย์ที่เป็นหลักประกันเพื่อป้องกันพอร์ตของคุณนะครับแล้วบางทีผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณมาดูข้อมูลตั้งแต่ปี 2003 จนมาถึงปัจจุบันก็คือปี 2005 เห็นว่าราคาของทองคำเนี่ยพุ่งเอามาโดยตลอดเลยครับแทบจะไม่มีเบรกแบบร่วงลงมาเลยนะครับผมซึ่งจากกราฟเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วง 2-3 ปีตรงนี้เนี่ยหลายต่อหลายประเทศเริ่มเก็บทองคำมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วเขาก็ตัดสินใจถือทองคำแทนเงินดอลลาร์นั่นเองไม่ว่าจะเป็นส่วนของจีนส่วนของรัสเซียหรือกระทั่งอินเดียด้วยเหมือนกันจริงๆมันกระจายกันไปทั่วโลกเลยนะหรือในช่วงที่ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็มีบางธนาคารนะเกิดข่าวที่ว่าธนาคารล้มเกิดขึ้นจังหวะที่ดอกเบี้ยมันพุ่งขึ้นหรือเงินเฟ้อสูงขึ้นเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าดูเหมือนแนวโน้มของตัวทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่เรียกได้ว่าสร้างความปลอดภัยให้กับผู้คนไม่ว่าจะทางความรู้สึกหรือว่ามูลค่าของทรัพย์สินก็ตามทีฮะเลยไม่แปลกครับที่คนรวยทั่วโลกนะครับต่างตัดสินใจถือทองคำเพื่อรักษาความมั่งคั่งของเขาและเขาต่างก็มองกันครับว่านั่นเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยเหมือนกันแต่แน่นอนสิ่งที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่นั่นคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะมองว่ารอทองคำขึ้นก่อนแล้วเราค่อยกระโดดเข้าไปซื้อและที่หนักไปกว่าคือบางคนก็มักจะชอบเห็นว่าราคามันพุ่งขึ้นไปแล้วล่ะรู้งี้น่าจะซื้อเข้าไปซะหน่อยคำถามที่สำคัญคือทำไมต้องรอรู้งี้ล่ะทำไมไม่ซื้อกันตั้งแต่ตอนนี้ล่ะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรามามองในอีกทรัพย์สินหนึ่งที่ผมได้พูดในต้นคลิปนั่นคือสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin ฮะหลายคนอาจจะมีความรู้สึกกลัวมีความรู้สึกสงสัยว่าตกลงแล้ว Bitcoin มันคืออะไรกันแน่ซึ่งผมเข้าใจนะว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมันใช่เหรอตัวนี้มันจะเป็นทรัพย์สินเกิดขึ้นได้จริงเหรอผมเข้าใจนะว่าหลายคนจะรู้สึกว่ามันใหม่แล้วมันก็มีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับ Bitcoin ก็ตามผมก็อยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณมาดูในส่วนของราคา Bitcoin เนี่ยโอ้โหตั้งแต่จุดตั้งต้นเลยเนาะราคามันเคยแบบถูกมากๆเลยนะขณะที่ประมาณแบบหลักเพนนีอ่ะจนราคาตอนนี้มันก็ดีดขึ้นมาในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมานะถึงประมาณหลักแสนกันเลยทีเดียวแต่แน่นอนครับความผันผวนมันมีอยู่จริงนะแต่คุณลองจินตนาการสิฮะว่าถ้าเกิดคนที่แบบเขาเข้าเร็วมากๆเนี่ยตั้งแต่ราคาหลัก500หรือว่าราคาหลักพันเหรียญอะไรเงี้ยโอ้ปัจจุบันเนี่ยเขาจะมั่งคั่งร่ำรวยกันขนาดไหนล่ะครับ
จริงไหมแต่ผมอยากจะบอกว่านอกจากส่วนของราคาที่มันวิ่งขึ้นณปัจจุบันตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากองทุนต่างๆบริษัทขนาดใหญ่ต่างก็วิ่งเข้ามาเก็บหรือถือครองในส่วนของสินทรัพย์อย่าง Bitcoin อยู่ด้วยเช่นเดียวกันแม้มันจะอยู่ในรูปแบบของกองทุนหรือ ETF ก็ตามนะฮะแต่พูดง่ายๆครับหลายต่อหลายบริษัทต่างมองว่าเขาแปลงเงินสดที่เป็นสภาพคล่องของบริษัทนะครับเปลี่ยนมาถือครองในตัวของ Bitcoin ไว้ส่วนหนึ่งก็น่าจะโอเคซะมากกว่าพูดง่ายครับเขามองในเรื่องของการประกันความเสี่ยงในตอนนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการกระจายทรัพย์สินของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนั่นแปลว่าการที่โลกเริ่มมีแนวโน้มที่จะยอมรับมันมากขึ้นมันอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่กระแสเหมือนในอดีตแล้วก็เป็นไปได้นะฮะแต่มันอาจจะกลายเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ตัดสินใจศึกษาแล้วก็พิจารณามันว่ามันเหมาะสมกับการเป็นทางเลือกในสินทรัพย์ของคุณนั่นเองและแน่นอนครับการที่วันนี้ถ้า Bitcoin มันมีอยู่เพียงแค่21ล้านเหรียญบนโลกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่ายิ่งราคาสูงขึ้นการเข้าถึงตัวของ Bitcoin มันก็จะยิ่งยากมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันฮะเพราะแน่นอนครับมูลค่าของมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะตัดสินใจสะสม Bitcoin บางทีคุณไม่ต้องเริ่มต้นที่1 BTC ก็ได้นะครับลองเริ่มต้นจาก 0.001 Bitcoin กันไปก่อนก็ได้นะครับค่อยๆสะสมกันไปเรื่อยๆครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทองคำเองหรือว่าตัว Bitcoin เองบางทีมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นจากเงินทุนเยอะๆนะครับแต่สิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีนั่นคือความเข้าใจในสินทรัพย์นั้นๆนะว่าจริงๆแล้วคุณจะถือครองสินทรัพย์นั้นๆเพื่ออะไรและที่สำคัญไปกว่านั้นคือการกล้าที่จะตัดสินใจถือครองมันจริงๆโดยอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆตรงนี้ก็ลองไปคิดกันดูนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ทองคำมันขึ้นมาแล้วแต่ในอนาคตมันเกิดขึ้นไปได้อีกเนี่ยคุณจะรู้สึกเสียดายหรือเปล่าอันนี้มันก็อยู่ที่คุณหรือกระทั่งว่าถ้า Bitcoin เนี่ยมันยังพุ่งตัวขึ้นไปได้อีกเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงกับโอกาสที่คุณเคยมองเห็นแล้วก็ได้แค่จ้องตาปริบๆอย่างที่บอกคุณไม่จำเป็นที่ต้องใส่มันเข้าไปเต็มแต่อย่างน้อยคุณมีติดปลายนวมเอาไว้บ้างก็ยังดีสักกว่าเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วคุณก็ไม่มีทางรู้ครับว่าทรัพย์สินตัวไหนมันจะแน่นอนพุ่งขึ้นไปจริงๆหรือว่าสร้างผลประโยชน์ในสภาวะที่โลกปั่นป่วนแบบนี้โดยแท้จริงนะฮะและผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้ครับคนที่เขาลงทุนเก่งเขาไม่ใช่คนที่รู้มากที่สุดนะครับแต่คนที่เขาเก่งจริงเป็นคนที่เขารู้ว่าตอนเนี้ยเขาควรจะเริ่มต้นทำอะไรฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการลงทุนเขาจะไม่รอครับให้ราคาหรือทรัพย์สินนั้นๆมันมีราคาที่พุ่งสูงมากจนเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปพิจารณากันดูนะครับผมและสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor ผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะครับที่คุณฟังคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใน Bitcoin แล้วก็การลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับผมมีเปิดคลาสออนไลน์เอาไว้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้เพื่อปั้นพอร์ตของคุณเพื่อทำให้เงินของคุณมีโอกาสเติบโตงอกเงยในอนาคตสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง Line แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยพิมพ์คำว่า SGI นะฮะและผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอย่างทองคำหรือทรัพย์สินอย่าง Bitcoin ทรัพย์สินเหล่านี้มันไม่ได้กวักมือเรียกให้พวกเราเข้าไปซื้อนะฮะแต่มันทำตัวเองให้สามารถมอบรางวัลให้กับคนที่ตัดสินใจถือครองมันและมองเห็นโอกาสในสิ่งเหล่านี้ก่อนนั่นเองบางทีตอนนี้อาจจะยังไม่สายก็เป็นไปได้แค่วันนี้คุณต้องลองเริ่มต้นศึกษาแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมกันไปนะครับผมฝากเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดก็แล้วกันนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนที่เข้าใจเรื่องเงินคุณจะเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจในชีวิตและทรัพย์สินต่างๆไปจนถึงโลกของการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Bond Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม